วันอาทิตย์บรรยากาศของการฟังธรรมนั้นดีกว่าวันเสาร์วันเสาร์ดูวุ่นวายวันอาทิตย์ดูสงบหน่อยโลกมันก็วุ่นวายไม่มีวันจบสิ้นนะเป็นธรรมดาของโลกอยู่กับโลกถ้ารู้จักมันเราก็อยู่ได้อย่างสบายหน่อยมีความสุขหน่อยถ้าเราไม่รู้จักไม่เข้าใจชีวิตไม่มีความสุขธรรมะประจำโลกที่เราต้องเข้าใจเรียกโลกธรรมดูรายละเอียดเอาเองในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะสิ่งที่คนในโลกปรารถนานะอยากได้ผลประโยชน์พอมีผลประโยชน์แล้วก็รู้สึกยังไม่มั่นคงต้องมีอำนาจด้วยมีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่ๆมีอำนาจแล้วก็ยังอยากได้บริวารเพื่อความมั่นคงมากขึ้นไปไหนก็ต้องมีการแซ่ซ้องสรรเสริญมีคนแวดล้อมเยอะๆอันนี้สุดยอดความปรารถนาที่ว่ามีความสุขพวกนี้ไม่เข้าใจความจริงของโลกมีผลประโยชน์คือมีลาภสักการะมันมีความเสื่อมลาภเป็นของคู่กันมียศมีตำแหน่งหน้าที่ก็มีความเสื่อมจากยศหมดตำแหน่งหมดหน้าที่มีสรรเสริญได้ก็มีคนด่าอย่างสังเกตดูคนใหญ่คนโตพอหมดอำนาจนะคนก็ด่าเละเลยในบ้านเราก็จะมีนะทางโซเชียลเราจะเห็นเยอะแยะเลยจังหวะนี้คนนี้ท่าทางจะแข็งแกร่งขึ้นมาคนก็ชมกันใหญ่พวกที่อยากด่าก็เงียบไว้ก่อนพอเขาพลาดพลั้งอะไรนะพวกที่เคยชมนะเงียบหมดเลยมีแต่คนออกมาด่าอะไรเงี้ยเนี่ยโลกมันเป็นอย่างนี้มีสุขเมื่อได้ก็มีทุกข์ได้งั้นธรรมะประจำโลกนะมันไม่ได้มีด้านดีด้านเดียวไม่ได้มีแต่ด้านเจริญสิ่งที่คู่กับด้านเจริญคือด้านเสื่อมมีลาภมีผลประโยชน์บางทีก็เสียไปยิ่งยุคนี้นะเสียง่ายมากเลยเราเก็บเงินใส่ธนาคารไว้เฉยๆถึงวันดีคืนดีหายไปหมดเลยไม่มีใครรับผิดชอบอะไรเงี้ยแม้มันเสื่อมแบบน่าตกใจในไม่กี่วินาทีดูบางคนนะมียศมีตำแหน่งแย่งชิงกันแย่งชิงอยากเป็นเฮดของหน่วยงานนะปัดแข้งปัดขากันแล้วคิดว่าได้ตรงนี้มาแล้วจะดีนะก็ไม่เห็นจะดีตรงไหนชีวิตเต็มไปด้วยความหวาดระแวงในโลกมันมีของคู่กันคือความเจริญกับความเสื่อมถ้าเราอยากอยู่กับมันยังมีความสุขก็ต้องรู้จักความจริงของโลกอย่าไปหลงกับมันมากธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราอยู่กับโลกนะมีจำนวนมากนะไม่ใช่สอนแต่ให้ไปนิพพานอย่างเดียวเพราะพวกเราเป็นฆราวาสเนี่ยจะเรียนเฉพาะธรรมะที่จะไปนิพพานเนี่ยไม่พอหรอกต้องรู้จักการดำรงชีวิตอยู่ในโลกให้ดีความสุขในโลกนะเป็นความสุขที่พระพุทธเจ้าท่านแจกแจงไว้ความสุขจากการมีทรัพย์มีมาด้วยความสุจริตนะแล้วมันจะอิ่มอกอิ่มใจถ้ามีด้วยความทุจริตไม่อิ่มอกอิ่มใจมีแต่ความหวาดระแวงทำยังไงจะมีทรัพย์ท่านก็สอนละเอียดลงไปอีกรู้จักแสวงหาในทางที่ถูกที่ควร
รู้จักเก็บรักษารู้จักคบคนที่ดีรู้จักใช้ชีวิตที่พอเหมาะพอควรกับฐานะนี่นะเนี่ยเพราะท่านสอนละเอียดนะแม้กระทั่งเรื่องโลกเราอย่าคิดว่าท่านสอนแต่ทางปฏิบัติเพื่อไปพระนิพพานจุดสำคัญให้ดีนะสังเกตให้ดีสิ่งที่ท่านย้ำมากเลยคือการคบคนอย่างเราอยากร่ำรวยนะแต่เราคบคนไม่ดีมันก็ชักพาเราหายนะได้เราอยากรักษาศีลปฏิบัติธรรมเราคบคนไม่ดีนะมันก็ลากเราไปทางอื่นงั้นเวลาคบคนนะต้องรู้จักเลือกนะอันนี้เรื่องใหญ่มากเลยเราคบคนประเภทไหนเราก็จะกลายเป็นคนประเภทนั้นแหละงั้นอยากให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองเรียกว่ามีมงคลชีวิตข้อแรกคืออย่าคบคนพาลคนที่มันไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีคนที่มันจะชักนำเราไปในทางที่จะไปอบายต้องรู้จักสิ่งเหล่านี้นะเลือกคบคนให้ดีอย่างหลวงพ่อตอนเป็นฆราวาสหลวงพ่อคบคนไม่มากนะแต่คบกันจริงมีอยู่ไม่กี่คนนะคน2 คนเท่านั้นเองเป็นเพื่อนไปวัดด้วยกันไปเรียนธรรมะด้วยกันคอยกระตุ้นเตือนกันไม่ให้ขี้เกียจถ้าใครจะออกนอกลู่นอกทางอีกคนหนึ่งก็เตือนช่วงนี้ย่อหย่อนไปหน่อยแล้วนะอะไรเงี้ยถ้าเราคบคนซึ่งเป็นกัลยาณมิตรนะก็เป็นมงคลชีวิตนะถ้าคบคนผ่านเราก็เสื่อมเพราะฉะนั้นการเลือกคบคนนะสำคัญมากนะไม่ต้องมีเพื่อนเยอะหรอกมีเพื่อนดีก็พอละคน2 คนก็ยังดีคนจำนวนมากไม่ใช่ที่จะตอบโจทย์เราได้นะเฮไปกันแล้วเธอวุ่นวายกระทั่งแห่กันไปวัดเที่ยวตะเวนวัดโน้นวัดนี้ไปตามข่าวลือตรงนี้ดีตรงนี้ดีดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเองทำตัวเองดีมันก็ดีทำตัวเองชั่วยังไงมันก็ชั่วให้ไปกราบพระอรหันต์มันก็ยังชั่วอยู่นั่นแหละเนี่ยถ้าเราเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตนะเราก็จะใช้ชีวิตอยู่กับโลกแบบทุกข์น้อยๆทุกข์น้อยๆก็รู้สึกมีความสุขเยอะเราอาจจะไม่รวยมากนะอย่างพระพุทธเจ้าบอกความสุขของฆราวาสนะของผู้ครองเรือนนะสุขจากการมีทรัพย์นะไม่ได้มีทรัพย์ด้วยการจี้ปล้นเขานะแต่ต้องมีทรัพย์อย่างสุจริตอาจจะไม่รวยมากพออยู่พอกินอะไรเงี้ยนะชีวิตรู้จักสันโดษนะเราทำเต็มที่แล้วได้แค่นี้ชีวิตมันก็อิ่มอกอิ่มใจนะเราไม่ได้โกงใครเข้ามาพวกโกงช่อราดบังหลวงขายชาติอะไรนะดูเถอะมันไม่มีความสุขเลยนะชีวิตมันโสโครกมีความสุขจากการใช้ทรัพย์เนี่ยมีความสุขจากการมีทรัพย์อย่างสุจริตใช้ทรัพย์ในถูกควรสมกับฐานะของเราก็จะมีความสุขมีสุขจากการไม่มีหนี้ทุกวันนี้พยายามกระตุ้นให้มีหนี้มีหนี้ระดับชาติมีหนี้ระดับครัวเรือนบางประเทศนะหนี้ระดับชาติระดับครัวเรือนเนี่ยเกินกว่ารายได้ของชาติทั้งปีเลยแล้วมันจะมีความสุขตรงไหนทำมาหากินได้ก็ไปใช้ดอกเบี้ยอย่างบางประเทศนะเห็นแล้วสังเวชใจเลยเคยอยู่เคยกินนะมีอยู่มีกิน
ตามอัตภาพไม่ร่ำรวยแต่ไม่อดอยากอยากเจริญเร็วๆไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาสุดท้ายก็ไม่มีปัญญาใช้หนี้เขาก็ยึดกิจการที่เอาไว้ค้ำประกันหนี้เขายึดไปหมดประเทศแล้วมันกลายเป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะเพราะว่าไม่รู้จักประมาณตัวเองนั่นระดับชาตินะระดับครัวเรือนของเราก็เหมือนกันนะไม่จำเป็นจะมีหนี้ก็อย่าไปมีถ้าจะเป็นมีหนี้ก็ต้องเป็นมีหนี้ที่เราสามารถใช้ได้กู้มาทำกิจการทำมาค้าขายมีรายได้เอาไปใช้หนี้ได้ด้วยนะเอามาอยู่เอามากินได้ด้วยอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกกู้มาแล้วก็สนุกรูดบัตรไปเรื่อยๆอนาถสังคมเรามันไม่มีศีลมีธรรมนะไม่รู้จักประมาณอย่างข้าราชการบางกลุ่มเป็นหนี้มหาศาลเลยวันดีคืนดีก็ประกาศว่าจะไม่ใช้หนี้แล้วอะไรนะมันย่ำแย่นะเราเห็นตัวอย่างอย่างนี้เราก็เจียมเนื้อเจียมตัวเราคนเป็นหนี้ไม่มีความสุขหรอกนะคนไม่มีหนี้มีความสุขพระพุทธเจ้าสอนนะเป็นสุขจากการไม่มีหนี้บอกความสุขของผู้ครองเรือนนะความสุขจากการมีทรัพย์ความสุขจากการใช้ทรัพย์ให้เป็นประโยชน์ความสุขจากความไม่มีหนี้อะไรนะแล้วก็ความสุขอีกอันหนึ่งสำหรับฆราวาสผู้ครองเรือนนะคืออยู่แบบไม่มีโทษนะมีความประพฤติที่ไม่มีโทษมีภัยต่อตัวเองต่อคนอื่นต่อสังคมต่อชาติบ้านเมืองบางคนไม่มีเลยนะคนมีความประพฤติที่ทำส่วนรวมเสียหายอะไรนะพวกนี้ไม่มีวันมีความสุขอ่ะที่ก็โดนเขาหลอกเป็นเครื่องมือติดคุกบ้างไปตีกันตายบ้างอะไรนะไอ้คนหลอกมันสบายมันไม่ได้เดือดร้อนลอยตัวอะไรให้อยู่กับโลกต้องรู้จักมันนะต้องเข้าใจมันนี้ถ้าเราอยู่กับโลกนะจิตใจเราสงบสุขสบายตามสมควรอย่างสภาพแล้วเนี่ยการที่เราจะมาถือศีลมาภาวนาอะไรเนี่ยมันจะไม่มีเครื่องกังวลใจอย่างบางคนเป็นหนี้บอนเจ้าหนี้ตามฆ่าเนี่ยหนีมาภาวนาในวัดหลบมาอยู่ตามวัดใจมันจะสงบไหมใจไม่มีทางสงบหรอกนะมันก็หวาดระแวงว่าเขาจะมาฆ่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะการประพฤติตัวให้สะอาดหมดจดสำคัญนะจะทำให้เรามีความสุขถ้าเมื่อไหร่เราย้อนมาดูตัวเองแล้วเราไม่เห็นข้อบกพร่องนะผิดศีลผิดธรรมหรือบางทีมองตัวเองไม่ออกนะพักพวกเพื่อนฝูงที่ดีเขาก็เห็นว่าเราดีจริงนะอะไรเงี้ยหรือครูบาอาจารย์เห็นว่าเราดีจริงนะอะไรเงี้ยคนอย่างนี้นะใจมันสงบสุขนะถ้าเราใช้ชีวิตอย่างสะอาดหมดจดเนี่ยเวลาเราลงมือภาวนาจิตมันจะรวมง่ายหายใจไม่กี่รอบก็จิตรวมแล้วแล้วถ้าฝึกจนชำนิชำนาญนะนึกอยากให้จิตรวมก็รวมทันทีเลยดังนั้นแต่ถ้าใจเราเศร้าหมองมีแต่เรื่องชั่วๆมีแต่ความหวาดระแวงกลัวคนจับได้อะไรเงี้ยนั่งให้ตายมันก็ไม่รวมหรอกจิตมันภาวนาไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นฆราวาสนะอยู่กับโลกอยู่อย่างฉลาดเราไปศึกษาธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนสำหรับการอยู่กับโลก
หัวข้อธรรมะเหล่านี้อยู่ในเรื่องของหนังสือนวโกวาทนะลองไปอ่านดูอย่างพวกพระบวชใหม่เนี่ยประเภทบวช1 พรรษาแล้วจะศึกอะไรเนี่ยก็ต้องเรียนนวโกวาทเพื่อจะเอาธรรมะอันนี้ไปใช้ตอนเป็นฆราวาสส่วนเรื่องการภาวนาเรื่องอะไรนั้นก็เป็นอีกระดับหนึ่งนี่ถ้าจิตใจเรานะเวลาเราจะนั่งภาวนาหรือเราจะเดินจงกรมเราจะปฏิบัติธรรมหรือเราจะไปเข้าหาครูบาอาจารย์เราเป็นคนที่ไม่ดังพลอยนะจิตใจเราจะห้าวหาญนะอย่างถ้าเราไม่มีเครื่องกังวลใจไม่มีหนี้สินนะไม่มีคู่แข่งทางการเมืองอะไรเงี้ยชีวิตเราสงบนะอย่างบางคนเห็นไหมมีชื่อเสียงมีอำนาจไปไหนก็กลัวคนเขายิงหูเอาเนี่ยอันตรายไม่มีความสุขหรอกนี่ถ้าเราดำรงชีวิตแบบไม่มีข้อด่างพร้อยเรามีศีลที่ดีทุกวันเรานั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรเงี้ยเวลาเราเข้าหาครูบาอาจารย์นะใจเราจะห้าวหาญใจมันจะไม่กลัวนะมันจะห้าวหาญเพราะว่าไม่รู้จะกลัวทำไมอย่างถ้าศีลเราดีนะเราก็จะเกิดความกล้าหาญนะถ้าเราได้ศึกษาได้เรียนธรรมะมาพอสมควรรู้หลักที่ถูกต้องใจเราก็จะกล้าหาญถ้าเราลงมือปฏิบัติเห็นผลเป็นลำดับไปใจเราก็กล้าหาญนะเพราะฉะนั้นเราทำตัวให้ดีก่อนนะอยู่ในโลกแล้วก็ลงมือปฏิบัติให้จริงจังหลวงพ่อตอนเป็นฆราวาสนะพูดได้เลยว่าไม่มีโกงใครสักสลึงหนึ่งเลยนะไม่เอามีอยู่ช่วงหนึ่งทำงานอยู่ทีโอทีเป็นสตาฟผู้อำนวยการไอ้พวกที่จะหาผลประโยชน์ทางธุรกิจเข้ามาจะเอาโน่นมาให้จะเอานี้มาให้ไม่เอาไม่รับหรอกถ้ารับก็เป็นหนี้เธอเป็นหนี้เธอแล้ววันหลังเธอก็เรียกร้องขอโน่นขอนี้เนี่ยเราสะอาดนะศีลเราก็รักษาทุกวันเราก็ปฏิบัติเพราะเวลาเข้าไปกราบครูบาอาจารย์นะจิตใจฮึกเหิมนะจิตใจไม่สะทกสะท้านเลยเข้าไปหาครูบาอาจารย์เข้าไปด้วยความอิ่มอกอิ่มใจไปรายงานการปฏิบัตินะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้ผมปฏิบัติอย่างนี้ผมได้ปฏิบัติอย่างนี้แล้วมีผลเป็นอย่างนี้นะถูกหรือไม่ถูกนะถ้ามันไม่ถูกขอพ่อแม่ครูอาจารย์ช่วยบอกด้วยครับอาจจะผิดอะไรแล้วเราไม่เห็นถ้าถูกแล้วเนี่ยขอให้พ่อแม่ครูอาจารย์บอกกรรมฐานที่สูงขึ้นไปอีกนะที่จะพัฒนาขึ้นไปอีกเนี่ยเข้าไปหาครูบาอาจารย์จะบอกอย่างนี้เรื่อยๆนะแล้วเกือบทุกครั้งท่านจะบอกที่ทำอยู่ถูกแล้วให้ไปทำอีกท่านตอบแค่นี้พอน้อยครั้งที่ว่าเราติดขัดจริงๆนะแล้วครูบาอาจารย์ต้องมาช่วยต้องมาแก้อะไรนะส่วนใหญ่เวลาภาวนาเกิดปัญหาติดขัดนะหลวงพ่อใช้การสังเกตเอานะมีโยนิโสมนสิการสังเกตไปเรื่อยอันนี้มันถูกหรือมันไม่ถูกที่ภาวนาอยู่เนี่ยถ้ามันไม่ถูกตรงไหนเนี่ยใช้ความสังเกตเอาเรียกโยนิโสมนสิการไม่ได้คิดโมเมตัดสินถูกไม่ถูกเอาตามใจชอบนะต้องตัดสินความถูกผิดของการปฏิบัติเนี่ยด้วยหลักธรรมคำสอนนะตามพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นถ้าเราภาวนาแล้วมันไม่ตรงพระไตรปิฎกนะรีบมาดูตัวเองก่อนเลยผิดตรงไหนต้องผิดแน่นอนนะอย่าไปคิดว่าพระไตรปิฎกผิดหรือพระไตรปิฎกไม่สมบูรณ์เลยต้องมาเติมต้องมาตัดนะอันนี้ถ้าพวกเรามีหูมีตานะมองออร่าออกเราจะรู้เลยว่าไอ้คนที่ไปเล่นกับพระไตรปิฎกเนี่ย
ดำปีเลยนะเมื่อตื้อๆเลยทุกรายเลยถ้าเรามองออร่าออกนะพูดให้เป็นศัพท์สมัยใหม่หน่อยให้ดูไม่น่ากลัวบางคนออร่าดีรู้สึกไหมบางคนออร่านะมืดตื้อๆเลยไปดูเถอะพวกที่วุ่นวายกับพระไตรปิฎกดำปีเลยอเวจีมหานรกรออยู่เพราะงั้นเราภาวนานะเราก็สังเกตไว้สิ่งที่เราทำเนี่ยสอดคล้องกับคำสอนในพระไตรปิฎกไหมหรือว่าไม่สอดคล้องทำแล้ววิธีดูที่ง่ายๆนะง่ายที่สุดเลยสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่เนี่ยอกุศลที่มีอยู่ลดลงไหมอกุศลเกิดขึ้นได้ยากไหมถ้าเกิดยากขึ้นก็ดีแสดงว่ามีพัฒนาการกุศลเกิดขึ้นบ่อยไหมกุศลที่เกิดแล้วเกิดถี่ขึ้นเจริญขึ้นไหมเราวัดความก้าวหน้าของการปฏิบัติที่กิเลสนี่แหละกับที่กุศลนี่แหละนะวัดตัวเองด้วยวิธีนี้เลยไม่ต้องไปวัดอย่างอื่นไม่ต้องเที่ยวมาถามหรอกไม่ต้องมาถามคนอื่นนะว่าจิตหนูเป็นยังไงจิตผมเป็นยังไงนะดูของตัวเองสิที่ภาวนาอยู่เนี่ยกุศลเจริญหรืออกุศลเจริญดูแค่นี้ก็รู้แล้วง่ายๆอย่างพวกเรามันก็รู้ได้เห็นไหมสังเกตไหมบางช่วงเนาะกิเลสเยอะแยะเลยตรงนั้นแหละกำลังเสื่อมนะกำลังเสื่อมนี่ตรงที่เสื่อมนี่ก็มีคนสองจำพวกหนึ่งเสื่อมแล้วเสื่อมเลยนะยอมแพ้ไปเลยอีกพวกหนึ่งเสื่อมแล้วก็อดทนภาวนาต่อไปมันเสื่อมได้มันก็เจริญได้เพราะในทางปฏิบัติจริงนะไม่มีใครหรอกที่ปฏิบัติแล้วเจริญไปเรื่อยๆมีแต่เรื่องเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมตลอดเวลานะจิตมันถึงจะเกิดปัญญารู้ถูกเข้าใจถูกนะว่าจิตเนี้ยมันไม่ใช่ตัวเราของเราหรอกถ้ามันเป็นตัวเราของเราเราก็สั่งว่าจงเจริญอย่างเดียวจงมีความสุขอย่างเดียวจงมีความดีอย่างเดียวนี่มันสั่งไม่ได้บางช่วงภาวนามันก็เจริญนะเจริญอยู่ดีๆทั้งที่ภาวนาอยู่นะมันก็เสื่อมลงไปนะก็ไม่ท้อถอยนะถ้ามันเจริญแล้วเสื่อมนะดีไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ให้รู้จิตเป็นกุศลรู้ว่าจิตเป็นกุศลดีจิตเป็นอกุศลรู้ว่าจิตเป็นอกุศลนี่ก็ดีเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจิตเป็นกุศลแล้วดีจิตเป็นอกุศลไม่ดีอันนั้นเข้าใจผิดนะพูดมักง่ายไปจิตเป็นกุศลรู้ว่าเป็นกุศลดีจิตเป็นอกุศลรู้ว่าเป็นอกุศลไม่รู้ว่าเป็นอกุศลดีเหมือนกันนะนี่ก็ดีมันดีหรือไม่ดีอยู่ที่เรารู้ตัวเองหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราภาวนาแล้วจิตมันเสื่อมเรารู้ว่ามันเสื่อมช่วงนี้อกุศลคือความฟุ้งซ่านเกิดเยอะหรือราคะเกิดเยอะหรือโทสะเกิดเยอะอะไรเงี้ยนะเรารู้ทันตัวเองว่าช่วงนี้อกุศลมากมายจิตเป็นอกุศลรู้ว่าเป็นอกุศลพระพุทธเจ้าบอกว่าดีนะไม่ใช่ไม่ดีนี่ตรงที่เรารู้ว่าอกุศลนะเราก็ตามรู้ตามเห็นไปดูซิอกุศลเนี้ยจะยั่งยืนแค่ไหนดูไปนะอกุศลมันก็ไม่ยั่งยืนใจโลภความโลภยั่งยืนไหมลองนึกทบทวนในชีวิตเราที่เราเคยผ่านความโลภมาตั้งเท่าไหร่แล้วอย่างสมมติว่าเราอยากได้มือถือใหม่อย่างเงี้ยพอได้มาอย่างที่ใจต้องการเห็นไหมหมดความสนใจในสิ่งนี้แล้วไปโลภเรื่องอื่นต่อแล้วมันเปลี่ยนเรื่องโลภไปมันก็เลยรู้สึกโลภมากที่จริงความโลภแต่ละอย่างนะอยากได้ผู้หญิงคนนี้มาพอได้มาแล้วนานๆไปก็เฉยๆแล้วไม่รู้สึกหวือหวาเหมือนช่วงแรกละเนี่ยความรู้สึกในใจเรานะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะถ้าเรามีสติมีปัญญาเราก็ตามอ่านรู้จิตใจของเราไปเรื่อยๆจิตใจเราเกิดอกุศลรู้ว่าเป็นอกุศลไม่ต้องตกใจรู้มันด้วยความเป็นกลางอกุศลเองก็ไม่เที่ยงอย่างความโกรธเกิดขึ้นนะความโกรธเที่ยงไหมความโกรธก็ไม่เที่ยงมันก็โกรธได้ตอนที่เราคิดถึงเรื่องที่ทำให้โกรธเท่านั้นแหละ
ถ้าเราไม่ได้คิดถึงเรื่องที่ทำให้โกรธมันก็ไม่โกรธนะยังมีบางคนนะน่าสงสารเลยลูกตายถ้าพ่อแม่ตายเนี่ยไม่เท่าไหร่นะเสียใจนิดหน่อยเพราะรู้สึกว่าสมควรตายแล้วคนแก่แต่ถ้าเด็กตายนะโอ้รู้สึกสะเทือนเป็นทุกข์อย่างรุนแรงเลยนะแล้วชีวิตนี้รู้สึกชีวิตนี้จะไม่มีความสุขอีกต่อไปละหรือบางคนถูกแฟนทิ้งก็รู้สึกว่าโอ้นกในหัวใจเราไม่มีวันร้องเพลงอีกแล้วนะเศร้าใจนะพอผ่านวันผ่านเวลาไปนะมันก็เฉยๆเมื่อ2-3 วันนี้ก็มีเพื่อนหลวงพ่อคนหนึ่งนะมาหาเมื่อปีก่อนนะลูกตายเศร้าโศกมากเลยหลวงพ่อก็บอกว่ามันก็ชั่วคราวแหละเดี๋ยวมันก็หายมาปีนี้มานะไม่เศร้าแล้วหายแล้วเห็นไหมกระทั่งความเศร้าโศกซึ่งเป็นโทสะนะมันก็ไม่ใช่ของที่ยั่งยืนอะไรอย่าไปตกใจนะงั้นเวลาจิตมันมีราคะก็ไม่ต้องไปตกใจให้รู้ไปดูซิราคะจะเที่ยงไม่เที่ยงมันโลภมันจะเที่ยงไม่เที่ยงนะมันมีโทสะมันจะเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะมันมีความอิจฉานะจะเที่ยงหรือไม่เที่ยงอย่างคนมีโทสะนะสมมติเราเกลียดใครสักคนหนึ่งเราอยากฆ่ามันเลยเกลียดมากๆนะเราขับรถอยู่แล้วพอดีมีคนมาปาดหน้าเราคนวิ่งผ่านหน้าเราแล้วตกใจเราก็รีบเหยียบเบรกอะไรเงี้ยขณะนั้นเราลืมไอ้คนที่เราโกรธไปแล้วเราไม่ได้นึกถึงมันนะขณะนั้นจิตไม่ได้โกรธแล้วนะเราโกรธก็เพราะเราคิดถึงมันในสิ่งที่ไม่ดีคิดถึงอารมณ์ไม่ดีเรารักเราเพราะว่าเราคิดถึงอารมณ์ที่ดีอย่างบางคนสาบานกันนะจะรักกันชั่วฟ้าดินสลายถ้าใครเขาสาบานกับเราอย่างนี้เราบอกไปเลยนะโกหกเวลาเรารักใครสักคนนะถ้าเราคิดถึงเขาอยู่เราก็ยังรักนะแต่ถ้าเราเปลี่ยนเรื่องคิดนะเรามีงานที่ต้องทำนะต้องมาเขียนซอฟต์แวร์ต้องมาทำอะไรทำโปรแกรมอะไรเงี้ยลืมที่จะคิดถึงเขาไอ้ความรักตัวนั้นหายไปแล้วนะเพราะงั้นกิเลสมันก็ไม่ยั่งยืนนะความรักก็ไม่ยั่งยืนความโลภความโกรธความหลงความฟุ้งซ่านความหดหู่มันไม่ได้ยั่งยืนอะไรหรอกไม่ต้องตกใจงั้นสภาวะของกิเลสเกิดขึ้นให้รู้ว่ามีกิเลสเกิดขึ้นแค่นั้นแหละพอแล้วนะแล้วกิเลสจะสอนธรรมะเรากิเลสเป็นครูนะกิเลสเป็นครูสอนอะไรเราได้เยอะแยะเลยสอนว่าตัวมันเองเกิดแล้วก็ดับมันแสดงไตรลักษณ์เท่ากับกุศลนั่นแหละแล้วมันสอนเราอีกว่าถ้าเรายอมให้มันครอบงำจิตใจเราไปก่อกรรมทำชั่วสิ่งที่ได้มาคือความทุกข์นะบาปอกุศลทั้งหลายจะเกิดขึ้นการที่เราไปทำไม่ดีแล้วเรามีความทุกข์ขึ้นมานั่นคือบทเรียนของชีวิตบางคนมันก็เรียนรู้ได้นะมันก็ไม่ทำอีกบางคนมันเรียนไม่ได้นะมันก็ทำอีกถ้าเรียนได้รู้ว่าตรงนี้ชั่วก็ไม่ทำนะถ้าไม่รู้ไม่เข็ดก็ทำอีกอย่างเราจะเห็นนะตามข่าวมีอยู่เรื่อยๆคนใหญ่คนโตทุจริตนะหนีไปกลับมาไม่ปรับตัวก็ทำเหมือนเดิมอีกอยู่ไม่ได้อีกแหละความทุกข์ก็ตามบีบคั้นนะจนแก่ขนาดไหนแล้วนะมันไม่ได้ลดละกิเลสสักอย่างเดียวนะชีวิตหาความสงบสุขไม่ได้เลยเนี่ยเรามีตัวอย่างนะเนี่ยกิเลสมันเป็นครูสอนเรานะกิเลสสอนเราว่าถ้าเราทำตามใจกิเลสเมื่อไหร่สิ่งที่ตามหลังเรามาคือความทุกข์อันมากมายนะไม่รู้จักจบจักสิ้นเลยกุศลก็เป็นครูสอนเรากุศลเป็นครูใจดีกิเลสเป็นครูดุนะไม่ถือว่าเป็นครูใจร้ายหรอกเป็นครูดุเอาจริงเอาจังลงโทษกุศลใจดีไม่ทำก็แล้วไปไม่ว่าทำการบ้านให้การบ้านมาถ้าทำได้ครูก็ดีใจด้วยถ้าทำไม่ได้ครูก็อุเบกขานะครูชนิดนั้นแต่กิเลสนะเป็นครูดุให้การบ้านแล้วไม่ทำเนี่ยลงโทษเลยจับตีเลยนะ
งั้นเราอย่าไปเกลียดมันนะเรียนรู้มันไปจิตเรามีกุศลก็รู้กุศลดับไปก็รู้กุศลเกิดขึ้นก็รู้อกุศลเกิดขึ้นก็รู้อกุศลดับไปก็รู้ตามรู้ตามเห็นไปเรื่อยๆเราจะสามารถวัดพัฒนาการของตัวเองได้อย่างแต่เดิมใช้เวลานานกว่าจะรู้ว่าตอนนี้ถูกกิเลสครอบอยู่ต่อมาฝึกสติดีขึ้นนะสติดีขึ้นสมาธิดีขึ้นปัญญาความรู้ถูกความเข้าใจถูกมากขึ้นกิเลสผุดขึ้นมาแป๊บเดียวสติรู้ทันกิเลสก็ขาดสะบั้นไปแล้วด้วยกำลังของปัญญานะสตินะเป็นตัวรู้ทันนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นปัญญาเป็นตัวตัดกิเลสนะประหารกิเลสงั้นอย่างโทสะเราผุดขึ้นมาเรามีสติรู้ทันปั๊บจิตเราตั้งมั่นปัญญาเกิดนะปัญญาจะตัดกิเลสเองเห็นไหมหลวงพ่อใช้คำว่าปัญญามันตัดกิเลสนะเราไม่ได้ตัดกิเลสนะไม่ใช่หน้าที่จิตไม่ใช่ผู้ตัดกิเลสปัญญาเป็นผู้ตัดกิเลสต่างหากนะเนี่ยแยกให้ดีหรือสตินะมันเป็นตัวรู้ทันสภาวะนะรูปธรรมนามธรรมอะไรนะสติมันรู้ทันเราสั่งให้สติรู้ก็ไม่ได้นะสั่งจิตให้รู้ทันก็ไม่ได้นะแต่เราฝึกสติแล้วสติมันเร็วขึ้นมันก็รู้ทันได้เร็วขึ้นเวลาเราภาวนานะเราสามารถสังเกตพัฒนาการของตัวเองได้ไม่ยากหรอกตอนที่หลวงพ่อไปหาหลวงปู่ดุลครั้งแรกเมื่อ6 กุมภาพันธ์ 2525ท่านก็สอนธรรมะมาว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองหลวงพ่อก็พยายามมาฝึกอ่านจิตนะในสุดก็สามารถแยกได้ว่าจิตกับอารมณ์เป็นโคละอันกันนะนี่พอจิตกับอารมณ์เป็นโคละอันนะเพราะภาวนาไปเรื่อยๆทีแรกจิตผู้รู้นะมันแยกออกจากอารมณ์นะทรงตัวอยู่ได้แวบเดียวอ่ะมันไหลเข้าไปรวมกับอารมณ์ที่กลางอกอีกแล้วนะก็นั่งรู้นั่งดูมันนะตั้งหลายวันนะตั้ง7 วันนะมันหลุดออกมาอีกนะจิตวางอารมณ์ที่มันเข้าไปติดมันหลุดออกมาอยู่ได้ไม่กี่นาทีอ่ะก็กลับเข้าไปรวมอีกแล้วจิตเข้าไปรวมถูกอารมณ์ครอบงำอยู่ตามรู้ตามดูมันไปอดทนไม่พยายามแก้ไขอะไรเลยนะไม่พยายามดึงมันออกมานะถ้าดึงมันออกมาเนี่ยมันจะทำได้นะทำด้วยอำนาจของสมาธิแต่หลวงปู่บอกให้ดูงั้นหลวงพ่อเลยไม่ดึงนะนั้นจิตถูกกิเลสครอบไว้ถูกความปรุงแต่งครอบไว้ก็รู้อยู่นะรู้ไปเรื่อยๆนะ5 วันต่อมาหลุดขึ้นมาอีกนะเห็นไหมเวลาที่ดูนะที่ลงไปแช่เนี่ยสั้นลงนะจิตหลุดขึ้นมาคราวนี้อยู่ได้นานขึ้นนะแล้วต่อมานะยิ่งฝึกไปเรื่อยๆนะพอจิตติดอารมณ์ปุ๊บรู้ปั๊บหลุดปั๊บแล้วจิตก็ทรงตัวเด่นดวงอยู่งั้นแหละไม่ค่อยรวมเข้ากับอารมณ์นะนานๆยังรวมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะเราค่อยฝึกเรื่อยๆนะจนกระทั่งอารมณ์กับจิตเนี่ยมันเหมือนน้ำกับน้ำมันอย่างเรามีน้ำถังหนึ่งนะน้ำมันใส่ลงไปน้ำกับน้ำมันมันก็อยู่ด้วยกันแต่มันไม่ปนกันจิตมันก็อยู่กับอารมณ์แต่มันไม่ปนกับอารมณ์มันแยกชั้นกันอยู่นะตรงนี้ค่อยฝึกนะแล้วไม่อันนี้ไม่ใช่เรื่องมรรคผลนะนี้ฝึกจิตไปนะแล้วสุดท้ายนะมันถึงขั้นปล่อยวางนะปล่อยวางทั้งน้ำปล่อยวางทั้งน้ำมันนะปล่อยวางทั้งจิตปล่อยวางทั้งอารมณ์นะนั่นแหละก็ไม่มีภาระทางใจต่อไปจิตใจเป็นอิสระมีความสุขมีความสบายสงบหลวงพ่อวัดความก้าวหน้าของตัวเองด้วยกิเลสนะมีช่วงหนึ่งนะภาวนาเข้าไปกราบเรียนหลวงปู่ครับถ้าดูใจผมนะกิเลสถ้าสมมติเราแบ่งกิเลสเป็น4 ส่วนนะเนี่ยผมเห็นแล้วผมสู้มันได้2 ส่วนแล้วอีกส่วนหนึ่งกำลังสู้กับมันอยู่อะไรเงี้ยหลวงปู่บอกฉลาด
รู้เท่าทันกิเลสตัวเองนี่ความฉลาดนะพวกเราจะสามารถวัดได้นะถ้าเราภาวนาเรื่อยๆเราจะรู้ว่าตอนนี้กิเลสเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ใครเคยวัดตัวนี้ได้บ้างยกมือให้ดูหน่อยสิมีไหมดูตัวเองออกว่ากิเลสเรามีกี่เปอร์เซ็นต์มี 80% มี 70% อย่างเงี้ยใครดูเห็นบ้างมีไหมฝึกนะฝึกอีกนะยังไม่พอ วินยูชนรู้ด้วยตัวเองนะวินยูชนรู้ด้วยตัวเองได้งั้นเราหัดภาวนาไปนะเราวัดความเจริญความเสื่อมเนี่ยด้วยกุศลด้วยอกุศลนั่นแหละถ้ากุศลเจริญขึ้นอกุศลเสื่อมลงอันเนี้ยเราพัฒนาขึ้นนะถ้ากุศลเสื่อมลงอกุศลเจริญขึ้นช่วงนี้เราเสื่อมลงบางคนเสื่อมก็เสื่อมชั่วคราวนะแล้วก็ภาวนาต่อก็เจริญขึ้นแล้วคราวนี้เจริญมากกว่าเก่านะแล้วเวลาเสื่อมก็เสื่อมน้อยกว่าเก่านะมันจะเป็นอย่างนี้ค่อยๆเจริญขึ้นแล้วเสื่อมมันจะเป็นเคิร์ฟนะขึ้นอย่างนี้การปฏิบัติไม่ใช่เคิร์ฟแบบนี้นะไม่ใช่ขึ้นไปอย่างนี้มันจะขึ้นอย่างนี้นะเนี่ยขึ้นลงเงี้ยแต่แนวโน้มนะเทรนด์มันนะจะดีขึ้นเรื่อยๆนี่บางคนนะภาวนาเจริญนะแล้วพอเสื่อมนะตกลงไปใต้ดินเลยเลิกปฏิบัติเลยนะมีนะพระยังมีเลยภาวนามาหลายปีรู้สึกว่าทำไมไม่ได้อะไรเลยเลิกภาวนานี่ไม่ฉลาดอย่างยิ่งเลยนะไม่ได้อะไรเลยกับพระอินทรีย์ยังอ่อนเลิกภาวนานะชาติหน้าก็ยิ่งอ่อนกว่านี้อีกเพราะตามใจกิเลสมากขึ้นนะงั้นเราอยู่กับโลกสรุปนะ อยู่กับโลกต้องเข้าใจโลกโลกมีทั้งด้านเจริญและด้านเสื่อมมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์เราอย่าไปหลงมันถึงเวลาเสื่อมก็อย่าไปเสียใจเป็นธรรมดาของโลกถึงเวลาเจริญก็อย่าลืมตัวไม่นานมันก็เสื่อมนี่เป็นธรรมดาของโลกเนี่ยถ้าใจเราอยู่อย่างนี้นะแล้วเรารู้จักดำรงชีวิตที่พอเหมาะพอควรรู้จักคบคนที่ดีอะไรเนี่ยการภาวนาของเรามันจะไม่มีข้อกังวลใจนะเราจะภาวนาสบายใจนะถึงเวลาเราก็ปฏิบัติของเราได้นะไม่มีอะไรกังวลอย่างถ้าเป็นหนี้นอกระบบเงี้ยนะแล้วจะมาภาวนาเนี่ยนะยากนะวันๆก็คอยได้ยินเสียงอะไรแก๊กๆหันซ้ายหันขวาแล้วมันจะมาเชือดทิ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมีทุกข์เพราะความมีหนี้เนี่ยที่พระพุทธเจ้าพูดแต่ละคำนะไม่มีผิดหรอกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่พวกเราไม่ค่อยศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้านะเราศึกษานะสำหรับฆราวาสมีธรรมะสำหรับฆราวาสเยอะแยะเลยจะปฏิบัติต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังไงจะปฏิบัติต่อลูกเมียสามีภรรยายังไงปฏิบัติต่อเพื่อนยังไงปฏิบัติต่อคนงานคนรับใช้ของเรายังไงท่านสอนหมดเลยนะถ้าเราเอามาทำนะชีวิตเราจะมั่นคงอาจจะไม่รวยล้นฟ้าเหมือนในพวกขี้โกงแต่เราไม่มีอะไรด่างพร้อยในใจของเราเองไม่มีอะไรที่จะต้องหวาดระแวงเวลาเราภาวนานะจิตก็รวมง่าย ภาวนาไปกลัวไปจิตไม่รวมลำบากเพราะฉะนั้นจะให้ดีก็ต้องดีทั้งทางโลกทางธรรมนะหวังว่าจะดีทางธรรมแต่ทางโลกเราเสียหมดเลยนะไม่ดีหรอกบางคนนะทิ้งลูกทิ้งเมียมานะจะเอาดีทางธรรมภาวนาแล้วคิดถึงกังวลอย่างเงี้ยไม่ได้ผลหรอกแต่บางท่านมีนะท่านใจเด็ดจริงๆหลวงปู่ขาวเนี่ยเมียท่านมีชู้นะท่านจะไปฟันเขาให้ตายแล้วเอามีดมาแล้วเอาดาบมาท่านเป็นนายร้อยคุมกองวัวต่างไม่ใช่คนอ่อนแอนะเป็นผู้นำมีลูกน้องตั้งเยอะตั้งแยะรู้ว่าเมียมีชู้ไปดักดูเอามีดจะไปฟันมันให้ตายแล้วใช้ดาบฟัน
เสร็จแล้วก็นึกนะเราฟันเขาตายนะเราก็บาปนะท่านก็ไม่เอาแล้ววางอาวุธนะออกบวชเลยนะแล้วท่านก็ตัดใจเด็ดขาดเลยนะทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างนะภาวนาเอาเป็นเอาตายใจของท่านนะเป็นพวกขี้โมโหนะแล้วใจเด็ดห้าวหาญงั้นเวลาภาวนาเนี่ยนะท่านเก่งกล้าสามารถวันหนึ่งท่านอยู่บนภูเขาแล้วมองลงมาเห็นท้องนานะเห็นนาข้าวออกรวงจิตมันก็พิจารณาจากต้นข้าวก็มีรวงข้าวมีรวงข้าวก็มีเมล็ดขึ้นมานะแก่แล้วก็ไปตกลงไปก็กลายเป็นต้นข้าววนเวียนอยู่อย่างนี้เองจิตที่ยังมีเชื้อเกิดคือมีอวิชชาก็ยังพาเวียนว่ายตายเกิดไม่เลิกเนี่ยท่านเห็นย้อนเข้ามาเห็นอวิชชานะวิชาขาดสะบั้นลงไปท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ชั้นเลิศอีกองค์หนึ่งนะเนี่ยเห็นไหมทางโลกมีปัญหานะท่านใจเด็ดนะท่านตัดทิ้งนะถ้าเรายังทิ้งไม่ได้ก็แก้ปัญหาไปนะอย่าให้ผิดศีลอย่าให้จิตเราเศร้าหมองเพราะเราได้ทำสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษขึ้นมาอยู่กับโลกอยู่ให้เป็นนะแล้วมันจะเป็นวัตถุดิบเป็นทรัพยากรเวลาเราภาวนาอย่างหลวงพ่ออยู่กับโลกนะกว่าหลวงพ่อจะบวชได้นะอายุตั้ง48นะที่กว่าจะบวชได้นานนะเพราะหลวงพ่อต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่งานเรายังมีนะภาระทางโลกเรายังมีนี่พอแม่ตายไปนะแม่บุญธรรมนะพ่อแม่บุญธรรมหลวงพ่อพี่น้องเยอะตายายเนี่ยเอามาเลี้ยงเป็นพ่อแม่บุญธรรมเขาก็เลยเป็นเราเป็นลูกคนเดียวขึ้นมาต้องดูแลนะพอภาระลดลงนะถึงออกมาบวชได้นะเนี่ยกว่าจะบวชได้นะอายุ48คนอายุ48นะเข้าใจโลกไม่น้อยละรู้แล้วว่าโลกนี้เป็นยังไงโลกนี้ตกอยู่ใต้โลกธรรม8ประการมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทานะมีสุขมีทุกข์แต่ทุกอย่างไม่มีอะไรยั่งยืนสักอย่างเดียวเลยนะเนี่ยมีทรัพยากรอย่างนี้นะซาบซึ้งถึงอกถึงใจอยู่อย่างเงี้ยเวลามาบวชนะใจมันเด็ดเดี่ยวนะไม่เคยคิดจะถอยหลังเลยตอนพรรษาที่4นะนึกถึงหลวงปู่เหรียญพอนึกถึงท่านโอ้ท่านใกล้จะสิ้นแล้วรีบขึ้นไปกราบท่านก็สนทนาธรรมรายงานการปฏิบัติให้ท่านฟังนะท่านก็เล่าของท่านนะแล้วท่านก็ปีตินะน้ำตาท่านนะคลอเลยท่านก็รูปจีวรท่านรูปอย่างเงี้ยบอกเราต่อสู้มาด้วยความยากลำบากนะตอนนี้เราพูดไงเดียนิ่มคารวะแทบทั้งนั้นเลยคือตอนนี้เราไม่ลำบากแล้วนะคล้ายๆอย่างเนี้ยเราจะตายในผ้าเหลืองเนี่ยท่านบอกอย่างเงี้ยเอาอย่างเรานะตายในผ้าเหลืองเลยนะบอกครับไม่คิดจะถอยหรอกนะไม่คิดจะถอยจิตใจที่มันเรียนรู้โลกมามากนะมันเห็นโลกเป็นทุกข์นะแล้วเวลาเข้าสู่เส้นทางธรรมเนี่ยมันจะเด็ดเดี่ยวนะเพราะงั้นถ้าชีวิตของเราตอนนี้ลำบากอย่ากลุ้มใจนะอดทนผ่านมาไปด้วยสติด้วยปัญญานะสิ่งเหล่านี้มันเป็นทรัพยากรของการปฏิบัติทั้งสิ้นเลยอย่างเวลาเราภาวนาเรารู้จักโลกแจ่มแจ้งแล้วเนี่ยเราภาวนามาเนี่ยจะให้เราย้อนไปหาโลกเนี่ยมันย้อนไม่ลงนะย้อนไปไม่ลงเหมือนเราเคยตกอยู่ในหลุมส้วมถูกถูกฉี่หรือย้อมเต็มตัวแล้วเราขึ้นจากหลุมมาแล้วเรามาอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้านะแล้วจะให้เราโดดลงหลุมอีกเราไม่เอาหรอกนะใจมันเป็นอย่างนั้นนะใจมันเป็นอย่างนั้นนะงั้นถ้าเราเรียนอยู่กับโลกเรียนรู้โลกให้แจ่มแจ้งนะแล้วเวลาภาวนาเนี่ยมันจะมีกำลังมีทรัพยากรนะเราข้อมูล
างโลกเรารู้แล้วไม่มีอะไรน่าสนใจใจมันจะมุ่งเข้าสู่ทางธรรมได้ไม่ต้องหนีโลกมาบวชนะทั้งที่ยังมีภาระทางโลกมาบวชแล้วก็ใจก็กังวลไปเรื่อยๆไม่ได้กินหรอกใจอย่างหลวงปู่ขาวมีไม่กี่คนหรอกวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้พอประมาณต่อไปก็เป็นการส่งกันบ้านนะบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ให้ส่งตัวเป็นๆอย่างนี้คนที่ฟังหลวงพ่อนะมันมีทั่วโลกนะวันนี้ก็มีส่งกันบ้านคนตุรกีนะเขาไม่มีโอกาสนะพวกเรายังมีโอกาสเยอะแต่คนที่เขาอยู่ไกลๆเขาไม่มีโอกาสนะให้โอกาสเขาบ้างน่าสงสารอีกเรื่องนะเวลาส่งกันบ้านนะแล้วหลวงพ่อนั่งหลับตาไม่ใช่เชื่อมจิตไปดูอะไรนะหลวงพ่อเหนื่อยนะเหนื่อยเลยพักสายตาแล้วก็หูเราก็ฟังไปเขาถามอะไรนะพอเขาถามเสร็จแล้วค่อยลืมตามาตอบจะหลับตาตอบเดี๋ยวก็ว่าปาฏิหาริย์อีกนะงั้นในที่นั่งหลับตาเนี่ยรู้ไว้เลยนะเพราะแก่มากเราพูดนานมันเหนื่อยนะไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์นะเนี่ยจะบอกหลวงพ่อหลับตาดูหมดแล้วเนี่ยแอบมีผู้หญิงบางคนนะคิดกลุ้มใจเราจะมาบอกหลวงพ่อว่าเรามักน้อยสันโดษไม่มั่วในกามแต่เรามีสามีแค่5 คนอะไรเงี้ยอย่างนี้มันกังวลเกินเหตุนะหลวงพ่อไม่สนใจหรอกนะไม่รู้ด้วยหรอกว่าไปเบอร์ 1หลับตาดีกว่าเหนื่อยอ่านเบอร์ 1รู้สภาวะด้วยจิตธรรมดาอย่างที่เป็นเห็นตัวถูกรู้ขันธ์แยกเห็นได้ว่ากายไม่ใช่เราเห็นความคิดและสิ่งปรุงแต่งเป็นสิ่งถูกรู้เห็นความรู้สึกเด่นชัดอยู่รอบๆตัวแล้วมองที่กายไม่ใช่เราบางครั้งเห็นตัวรู้อยู่เหนือศีรษะแล้วรู้กายและจิตโดยไม่ต้องรักษาเห็นจิตปรุงแต่งพบนักปฏิบัติแล้วจิตเข้าไปให้ค่าและยึดจะพัฒนาอย่างไรให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับอย่าเอาผู้รู้ขึ้นไปไว้ข้างบนนะอันนั้นเป็นกำลังของสมาธินะเอาผู้รู้ไว้บนหัวเนี่ยแล้วก็มองย้อนลงมาอย่างเงี้ยนะไม่ต้องเอาจิตไปตั้งไว้ที่ไหนทั้งสิ้นหลวงพ่อเคยถามหลวงปู่ดุลหลวงปู่ครับจิตตั้งอยู่ที่ไหนจิตไม่มีที่ตั้งจิตเกิดที่ไหนจิตก็ดับที่นั้นแหละลองถอยลงมานิดนึงนะเราดันจิตสูงไปให้จิตอยู่กับตัวเองอย่างนี้ตรงนี้นะไม่ใช่อยู่ข้างบนอยู่ตรงเนี้ยเหมือนน้ำกับน้ำมันอยู่ด้วยกันนะไม่ใช่น้ำมันไปอยู่ในอากาศอะไรเงี้ยก็อยู่ในถังใบเดียวกันนะคืออยู่ในร่างกายนี้แหละร่างกายนี้เหมือนถังอันหนึ่งนะแล้วบรรจุจิตมันก็อยู่ในเนี้ยนะไม่ต้องถอดจิตขึ้นไปไว้สูงนะอันนั้นเป็นเรื่องของสมถะรู้สึกไหมจิตตรงเนี้ยมันจะเดินปัญญาได้คล่องมันจะเห็นสภาวะเกิดดับได้นะสภาวะมันเกิดดับถ้าเอาไว้ตรงเนี้ยนะมันจะทื่อๆมันจะทื่อๆเห็นมันเหมือนเห็นหุ่นกระบอกตัวหนึ่งนะไม่ต้องเอาขึ้นไปให้จิตอยู่กับตัวเองไม่ต้องคิดว่าจิตอยู่ตรงไหนรู้สึกตัวไว้จิตมันอยู่ในตัวเองอยู่แล้วความรับรู้อยู่ที่ไหนจิตก็อยู่ที่นั้นแหละนะแล้วมันก็เกิดดับไปตรงนี้จิตหลงคิดทราบไหมนะแค่นี้รู้เฉยๆรู้ได้จิตที่ธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วมันหลงคิดรู้ทันถ้าอยู่ตรงนี้นะร่างกายเคลื่อนไหวมันก็จะเห็นจิตใจเคลื่อนไหวมันก็จะเห็นแต่ถ้าไปอยู่ตรงนี้มันจะทื่อๆนะหลวงพ่อก็เคยทำตรงเนี้ยเลยพูดได้เต็มปากเลยว่าเหนื่อยไม่ได้เรื่องเบอร์ 2หลับตาดีกว่าเบอร์ 2ทำในรูปแบบโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิโดยการดูลมหายใจพร้อมนับลูกประคำ
เห็นจิตไหลไปตามความคิดฟุ้งซ่านไม่สงบไม่เคยรู้ว่าจิตรวมเป็นอย่างไรระหว่างวันยังรู้สึกตัวได้น้อยหลงนานรู้สึกเบื่อและหดหู่เห็นจิตที่ไม่ชอบความเบื่อแต่ไม่หายควรปฏิบัติอย่างไรต่อไปคะมันยังไม่เบื่อจริงนะมันยังเบื่ออยากอยู่นะบางทีก็เบื่อบางทีก็ไม่เบื่อมีสติไปนะดูกายมันทำงานดูใจมันทำงานดูด้วยใจธรรมดาใจปกติจิตปกติมันผ่องใสอยู่แล้วมันเป็นผู้รู้ผู้ตื่นอยู่แล้วนะนี้เราก็แค่พาจิตที่มันผ่องใสแล้วเป็นผู้รู้ผู้ตื่นแล้วเนี่ยมาเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจในสุดจิตที่มันเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเฉยๆอย่างนี้มันจะเกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกเกิดสัมมาทิฏฐิเกิดปัญญานะจิตก็หลุดพ้นอาศัยมีจิตผู้รู้อยู่เนี้ยแล้วเอาจิตผู้รู้มาเรียนรู้ความจริงของกายของใจไปนะเรียนได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีก็หลงนานบางทีก็หลงสั้นหลงก็ไม่ต้องกลัวทำกรรมฐานอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราไปนะมันก็หลงไม่นานแต่ถ้าเราไม่มีบ้านให้จิตอยู่ไม่มีอารมณ์กรรมฐานให้จิตอยู่จิตมันจะหลงยาวอันนั้นไม่ดีนะเบอร์สองที่ทำอยู่ดีอยู่แล้วล่ะนะทำอีกเบอร์หนึ่งปรับนิดหนึ่งอย่าให้จิตตึงแข็งอย่างนี้เบอร์หนึ่งรู้สึกไหมมันตึงขึ้นมามันแน่นขึ้นมามันเกิดจากจงใจปฏิบัตินะจงใจปฏิบัติเนี่ยเป็นคำสุภาพคำตรงคือโลภอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีอะไรเงี้ยอยากหลุดพ้นนะความอยากมันนำก็เลยบังคับตัวเองตึงขึ้นมารู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นรู้ด้วยใจธรรมดาตอนนี้ยังตึงอยู่นิดนึงรู้สึกไหมถ้ายังใจยังมีน้ำหนักอยู่นิดนึงนะแสดงว่าเรายังจงใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งส่วนใหญ่ก็คือจงใจบังคับตัวเองกับจงใจดูไปดูจงใจไปดูโน่นดูนี้ส่วนเบอร์สองนะของเบอร์สองเนี่ยสมาธิยังไม่พอนะใจยังฟุ้งซ่านเก่งเพราะงั้นยังไม่ต้องรีบเดินปัญญามากหรอกทำความสงบไปเรื่อยๆไหว้พระสวดมนต์นะทำกรรมฐานไปเรื่อยๆแล้วคอยรู้ทันจิตทำกรรมฐานไปจิตหนีไปรู้ทันจิตอยู่กับอารมณ์กรรมฐานรู้ทันทำกรรมฐานแล้วก็รู้ทันจิตตัวเองบ่อยๆนะสติสมาธิมันจะดีขึ้นแล้วปัญญามันจะเกิดไม่ยากตอนนี้สมาธิยังไม่พอใจยังโครงเคลงอยู่วักแวกนะต้องฝึกอีกไปทำเอานะที่ทำอยู่เนี่ยได้ 70% แล้วนะดีแล้วสอบผ่านนะต้องทำอีกเบอร์สามภาวนาโดยการรู้อย่างที่เป็นทำรูปแบบโดยการเดินจงกรมเป็นหลักไม่ชำนาญในการทำสมาธิเพื่อการพักผ่อนขอการบ้านไปทำต่อครับที่จริงเวลาเราเดินจงกรมนะจิตมันก็ทำสมาธิเป็นส่วนใหญ่มันไปรู้สึกร่างกายที่เดินอยู่เนี่ยเรารู้สึกในอารมณ์มันเดียวนี่สมถะนะนานๆจะเกิดปัญญาสักทีหนึ่งเฮ้ยร่างกายที่เดินมันไม่ใช่เราหรอกนะนานๆมีทีหนึ่งนะปัญญาไม่ได้เกิดบ่อยนะนานๆเกิดทีหนึ่งในที่ทำยืนพื้นสมถะทั้งนั้นแหละนะก็ทำไปอีกนะแต่อย่าไปบังคับจิตให้นิ่งนะตอนนี้จิตมันนิ่งเกินธรรมดาอยู่นิดหนึ่งดูออกใช่ไหมอย่าไปตรึงมันไว้งั้นให้มันเป็นธรรมดาจริงๆไอ้คำบอกว่ารู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นพูดได้ง่ายนะแต่ทำยากอย่างเราจะรู้ใจอย่างที่ใจเป็นเราดัดแปลงใจไปเรียบร้อยแล้วใจอย่านิ่งๆทื่อๆให้รู้ทันนะตอนนี้เราดัดแปลงจิตไม่ธรรมดาแล้วจิตที่ดีคือจิตธรรมดาตรงนี้จิตหลงคิดทราบไหมอย่างเนี้ยไม่ว่ามันนะหลงคิดก็รู้สังเกตไหมพอรู้ว่าจิตหลงคิดนะจิตเบิกบานขึ้นทันทีเลย
นี่แหละคือจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานละเพราะฉะนั้นจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราสั่งให้เกิดไม่ได้แต่มันเกิดเพราะเรามีสติรู้จิตที่หลงไปนะจิตหลงไปคิดรู้ทันปุ๊บจิตหลงดับจิตรู้เกิดนะนี่หลงเรารู้หลงเรารู้ยิ่งหลงบ่อยนะหลงบ่อยๆมันจะหลงสั้นๆหลงปุ๊บรู้หลงปุ๊บรู้อย่างเงี้ยจิตจะทรงพลังขึ้นมาเองนะจะเป็นผู้รู้ที่แข็งแรงคนตุรกีเบอร์ 4 เบอร์ 4เห็นขันธ์ทำงานด้วยกันเหมือนสายน้ำผ่านมาแล้วผ่านไปเห็นจิตดิ้นตลอดเวลาแต่ไม่ทุกข์เพราะเห็นมันเป็นอนัตตาพอหยุดดิ้นจิตจะรวมว่างสบายเห็นกิเลสเป็นชั้นๆเวลาความเครียดเกิดเพราะอยากทำงานให้เพอร์เฟกต์จะเห็นโลภะและมานะอยู่ข้างหลังแล้วเห็นความอยากมีตัวตนซ่อนอยู่หลังมานะอีกทีรู้สึกสมเพชขอแนวทางปฏิบัติต่อค่ะเรียนรู้ตัวเองไปนะแต่อย่าเจริญปัญญามากเกินไปย้อนมาทำความสงบเป็นช่วงๆไปนะของเบอร์ 4นะปัญญามันล้ำไปแล้วมันเยอะไปมันเห็นอะไรเห็นธรรมะไปหมดเลยนะงั้นทำความสงบเข้ามาเป็นระยะถ้าเราไม่ได้ทำความสงบไปใจมันจะฟุ้งในธรรมะตรงนี้เข้าใจไหมที่หลวงพ่อบอกเข้าใจดีแล้วล่ะไปทำนะปัญญารู้แตกฉานไม่สำคัญหรอกนะไม่สำคัญสมาธิก็จำเป็นนะถ้าจิตเราทรงสมาธิอยู่การเจริญปัญญานะจะใช้เวลานิดเดียวแต่ถ้าสมาธิไม่พอเราเจริญปัญญาเราจะรู้โน้นรู้นี่ไปเยอะแยะเลยแตกฉานมากมายนะแต่จิตจะไม่รวมลงมาตัดกิเลสสัมมาสมาธิท่านบอกว่าเหมือนภาชนะที่รองรับองค์มรรคทั้ง7ที่เหลือนะให้ประชุมลงที่เดียวกันรวมลงที่จิตเพราะฉะนั้นถ้าเราขาดสมาธินะไม่มีสัมมาสมาธินะเดี๋ยวมีปัญญาเดี๋ยวมีความเห็นถูกเดี๋ยวคำพูดถูกอะไรต่ออะไร7ตัวที่เหลือจะต่างคนต่างไปคนละทิศคนละทางงั้นเราทิ้งสมาธิไม่ได้นะเบอร์ 5เบอร์ 5ในรูปแบบใช้การเดินจงกรมจิตชอบนั่งดูร่างกายจิตจะฟุ้งเวลาสวดมนต์เจริญสติทั้งวันดูกายใจที่เกิดขึ้นจิตชอบเห็นเวทนาทางใจสุขทุกข์เฉยๆเกิดดับทั้งวันเห็นความไม่ยินดีไม่ชอบเวลามีความทุกข์เห็นจิตยินดีอยากยึดเหนี่ยวความสุขไว้แต่พอมีสติรู้สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นจะสั้นลงบางวันเจริญปัญญาทั้งวันรู้สึกเพลียจะนั่งดูลมหายใจที่ปฏิบัติถูกทางไหมคะถูกนะแต่เพิ่มการรู้ลมหายใจขึ้นนะให้จิตมันมีกำลังมากๆหน่อยเบอร์ 5เนี่ยจิตมันฟุ้งอยู่นะมันจะลุยนิสัยแบบจะลุยแหลกจะตีกิเลสให้ตายอะไรเงี้ยไม่ต้องใจร้อนนะทำความสงบมาให้จิตใจมีเรี่ยวมีแรงก็ไปดูสภาวะต่อนะทำสลับกันไปเรื่อยๆนะเดินปัญญารวดไปไม่ดีนะใจมันจะฟุ้งของเบอร์ 5ขนาดนี้จิตมันฟุ้งซ่านดูออกไหมนะเพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยเดินมากแล้วฟุ้งซ่านนะงั้นเราก็ต้องไม่ทิ้งสมาธิแต่บางคนทำสมาธิแล้วก็นิ่งอยู่งั้นนะอันนี้เนิ่นช้าเบอร์ 1อย่าให้จิตติดสมาธินิ่งอยู่นะมันทำให้เนิ่นช้าจิตมันเกินธรรมดามันนิ่งนะเบอร์ 5ใช้ได้อยู่นะเวลารู้ลมหายใจอย่าไปบังคับจิตรู้เล่นๆนะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะ
อย่าไปบังคับจิตรู้สบายๆไปเดี๋ยวมันรวมเองแหละถ้าอยากให้สงบมันจะไม่สงบเบอร์ 6เบอร์ 6ภาวนาในรูปแบบทุกวันตอนเช้าก่อนหน้านี้ภาวนาก่อนนอนแต่เผลอหลับตลอดบางทีก็เหมือนนั่งภาวนาไม่เป็นขอหลวงพ่อเมตตาสั่งสอนตักเตือนค่ะไม่ต้องเตือนนะทำอยู่มันก็มีพัฒนาการมาเป็นลำดับแล้วภาวนามาได้ดีอยู่ไปทำต่อนะจิตมีกุศลก็รู้จิตมีอกุศลก็รู้นะถึงเวลาก็ทำความสงบให้จิตได้พักผ่อนอย่างตอนนี้จิตมีปีติก็รู้นะเนี่ยรู้อย่างเนี้ยรู้ทีละช็อตทีละช็อตรู้เฉพาะหน้าอยู่ไม่คืออยู่กับปัจจุบันไปนะสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็รู้เอานะตรงนี้หลงนะหลงแล้วรู้เอาว่าหลงแค่นั้นพอละไม่ต้องหาทางไม่หลงทำได้ดีนะแต่ว่าต้องเข้มแข็งกว่านี้นะอย่าท้อถอยอย่าอ่อนแอเบอร์ 6เป็นใน6คนที่ผ่านมาเนี้ยเบอร์ 6นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพียงแต่กำลังมันยังไม่พอกำลังของจิตยังไม่ค่อยพอให้อยู่กับเครื่องอยู่นะถ้าจิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้อยู่กับเครื่องอยู่สะสมพลังตัวนี้ให้พอการเดินปัญญาไม่ใช่เรื่องยากนะเบอร์ 7เบอร์ 7ตื่นมานั่งสมาธิรู้ลมสลับกับดูร่างกายหายใจชีวิตประจำวันดูร่างกายเคลื่อนไหวและหายใจหลงไปก็ตามรู้ที่จะรู้ได้บางจังหวะแนบกับลมแล้วก็กลับมารู้สึกร่างกายรู้สึกตัวได้น้อยยังมีจงใจเผลอนานถึงจะรู้สึกตัวได้มีความอยากรู้ทันบ้างรู้ไม่ทันบ้างตรงที่ทำผิดพอทราบได้แต่ที่รู้สึกว่าทำถูกไม่มีเลยยังมีอะไรที่ทำผิดอยู่แต่ไม่รู้ไหมครับตอบไงดีอ่ะมึงก็ต้องมีทีไม่รู้อีกเยอะแยะเลยนะแล้วมันก็ค่อยๆรู้เป็นลำดับไปร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกนะร่างกายขยับเลยรู้สึกด้วยใจปกตินะทำบ่อยๆนะจิตจะได้ตั้งมั่นจิตตรงนี้มันไม่ได้ถึงฐานมันนะมันใช้ร่างกายนะร่างกายรู้สึกร่างกายขยับรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกนะไม่ได้เพ่งไม่ได้จ้องนะถ้าเพ่งจ้องแล้วจะเครียดจะแน่นรู้ได้ใจธรรมดาทำบ่อยๆนะแล้วมันดีเองแหละเบอร์ 8เบอร์ 8ฝึกการรู้สึกตัวสม่ำเสมอจนเกิดสติที่ดีและมีจิตตั้งมั่นได้เห็นหลงคิดตลอดเวลาขณะภาวนาในรูปแบบห้ามไม่ได้เลยนอกจากสติเกิดถึงดับเห็นความอยากในทุกสิ่งอยู่รอบตัวและเมื่อจิตเผลอมันจะไหลไปรวมกับความอยากนั้นหากไม่ฝึกสติจิตจะโดนความอยากครอบงำไปทันทีที่ทำมาถูกผิดอย่างไรคะมันก็ถูกกันนะแต่จงใจตั้งสติเยอะไปหน่อยอย่าไปจงใจมากถ้าจงใจมีสติรู้ไปเรื่อยๆมากไปเอาอยู่กับเครื่องอยู่เราไว้แล้วถ้าจิตมันไหลไปแล้วรู้ทันอย่างนี้ดีกว่านะใจมันจะโปร่งสบายรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาแล้วคราวนี้มันจะไม่มีอคติเห็นกายมันก็เหมือนเห็นคนอื่นเห็นจิตใจมันก็เหมือนเห็นคนอื่นดูไปสบายเนี่ยตรงเนี้ยที่ผิดเห็นไหมมันมีการน้อมจิตเข้าไปดูออกไหมที่หลวงพ่อบอกเมื่อกี้ตรงนั้นแหละคือจุดที่เราผิดอยู่นะแล้วเราเข้าไปล็อกอยู่ตรงนั้นแล้วเราบอกมีสติอยู่
ความจริงตรงนั้นนะไปเกิดเรียบร้อยแล้วสร้างภพเสร็จแล้วตรงนี้ที่ดีอยู่ตรงนี้เห็นไหมร่างกายเคลื่อนไหวเห็นไหมร่างกายนี้ไม่ใช่เรานะความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายนะก็เป็นของที่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเริ่มผิดอีกแล้วรู้สึกไหมไปดูตัวนี้ให้ดีนะตัวที่ผิดอยู่ตัวเนี้ยแล้วเดี๋ยวตอนเขารีรันนะมาดูซ้ำหลายๆทีนะดูตรงท่อนของเรานี่แหละเพราะเราผิดอยู่ตรงนี้แหละถ้าคนเคยฝึกสมาธิกำหนดนะส่วนใหญ่จะไปเข้ามาตรงนี้เยอะเลยวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะไปภาวนาอยู่กับโลกก็อยู่ให้เป็นปฏิบัติก็ให้มันสมควรแก่ธรรมรู้ว่าอะไรเป็นหน้าที่หลักอะไรเป็นหน้าที่รองหน้าที่หลักก็คือการพาตัวเองให้มันพ้นทุกข์นั่นคือหน้าที่หลักในสังสารวัฏหน้าที่รองก็คือดำรงชีวิตอยู่นะพึ่งพาตัวเองให้ได้ทำหน้าที่ของเราในทางโลกให้สำเร็จนะแล้วก็ทำไปด้วยความมีสตินะมีความเป็นกลางต่อสุขและทุกข์ต่อเจริญและเสื่อมนะต่อลาภยศสรรเสริญสุขนะต้องมีความเป็นกลางนะถ้าไม่เป็นกลางจิตจะแกว่งนะเพราะอยู่กับโลกถ้าอยู่ได้ถูกเนี่ยเวลาภาวนาจะไม่ยากถ้าอยู่กับโลกผิดนะมาภาวนานี่ยากมากนะเชิญไปทำหน้าที่ของแต่ละคน